นันโฟสวัสดีค่ะป้านันโฟที่ตั้งโทรศัพท์มีหลายแบบแต่วันนี้จะทำที่ตั้งจากไม้ไอติมตั้งได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนทำไม่ยากน่ารักดีค่ะ